ได้เพื่อนๆดูให้ดีนะนี่ฮะบุ้มโอ้โห23,000ครับลูกกระสุนฮีทครับนะลูกกระสุนฮีทปกตินี่แหละนะครับแล้วโหลดเร็วครับเรียบร้อยครับ2 ทีแตกทุกคนลูกฮีทครับอัตราการจ่อก่อแค่200 กว่าเท่านั้นนะครับแต่ดูยิงครับโอ้โคตรแรงทุกคนดูจังหวะนี้ฮะนี่ครับเล็งปุ๊บยิงเปรี้ยงเรียบร้อยครับแตกสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม MWT Tank Battle กันอีก1 ครั้งนี่ครับผมซึ่งครั้งนี้ผมจะมารีวิวรถล้อยางอัตราจรนี่ครับนั่นก็คือเจ้าคันนี้เลย SH16 ครับทุกคนนะครับเจ้า SH16 เป็นรถอัตราจรนี่ครับที่ใช้ล้อยางเคลื่อนที่ได้เร็วมากๆเมื่ออัปเกรดถึงมาร์ค3สูงสุดแล้วเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ 50,000 กว่านี่ครับความเร็วเดินหน้าเนี่ยอยู่ที่80ถอยหลังนี่ครับอยู่ที่40นิดๆนี่ครับหมุนป้อมปืน20ถือว่าค่อนข้างช้ากันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างครับอุปกรณ์เนี่ยมีให้ครบครันเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นกล้องจับความร้อนครับโดรนนี่ครับแล้วก็ยังมีอาวุธนะครับหรือลูกกระสุนเนี่ยติดมาให้เลือกเล่นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย4 รูปแบบนะครับทั้งเทียร์3และเทียร์4มีลูกกระสุนนะครับเป็นแบบเลเซอร์ไกด์หรือนำวิถีนั่นเองนะครับแล้วก็มีลูกฮีทนี่ครับเรามาดูอำนาจการยิงกันหน่อยครับผมอำนาจการยิงของเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมปืนใหญ่155มิลลิเมตรนะครับรีโหลดเมื่ออัปเกรดสูงสุด6 วินาทีนะครับ 6.3 นะครับ 6.3 นะครับบรรจุ30นะครับแล้วก็พิสัยการยิงครับกว้างมากๆ 2,200 ครับ 2.2 กิโลนั่นเองนะครับลูกฮิตนะครับที่ผมติดอยู่นี้ดาเมจ 20,000 ครับแรงระเบิด 20,000 รัศมีการระเบิด14 จุดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างกว้างส่วนลูกนำวิถีหรือลูกที่เป็นเลเซอร์ไกด์นะครับนะก็มีดาเมจอยู่ที่10,000 กว่านะครับแล้วก็เจาะเกาะอยู่ที่900นะครับแต่รัศมีการยิงแคบมากๆนะครับก็คือรัศมีการระเบิดอยู่ที่ 1.4 นะครับพิสัยการยิง 2.2 กิโลกว่านะครับก็มีประมาณนี้สำหรับอาวุธนะครับของเจ้าคันนี้บอกเลยว่านะครับมีสิ่งที่โดดเด่นเลยก็คือ1เลยโดรนครับโดรนที่เพื่อนๆเห็นอัปเกรดมีตัวเดียวใช่ไหมแต่เวลาเล่นจริงมี2 ตัวเดี๋ยวเราจะไปพูดกันในคลิปนะครับและมันโหดมากๆถ้าเรายิงกับรถถังภาคพื้นนะครับโดยที่ไม่ได้ยิงแบบวิถีโค้งเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่ามันโหดจริงๆอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าผมจะขอเริ่มต้นตรงการทดสอบก่อนนะครับผมเป็นการทดสอบขับครับจะได้เห็นภาพกันแบบชัดๆนะโดรนตัวที่1นะครับก็เป็นโดรนที่สามารถยิงขีปนาวุธนะครับจากด้านบนนะครับผมนี่แบบนี้เลยแล้วก็พิสัยโค้งลงสู่เป้าหมายนะครับมีทั้งหมด4 นัดก็เป็นโดรนตัวแรกนะครับแบบนี้เลยฮะดาเมจที่ได้นั้นขึ้นอยู่กับว่าเรายิงเป้าหมายชนิดไหนนะทุกคนนี่ก็คือโดรนตัวแรกเลยครับเรามาดูในส่วนของโดรนตัวที่2ครับแน่นอนฮะเป็นโดรนบังคับการยิงนั่นเองนะครับดูครับผมพิสัยของการยิงนั้นกว้างมากๆนะอยู่กับที่นั้นไปถึงสันเขากันเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวโดรนการยิงลักษณะนี้เนี่ยผมจะแสดงการยิงให้ดูทั้งหมด2 ลูกกระสุนหรือ2 แบบนะครับนั่นก็คือลูกฮีทครับเป็นลูกระเบิดปกติซึ่งมีรัศมีการยิงเนี่ยค่อนข้างกว้างรัศมีการระเบิดนะครับค่อนข้างกว้างอย่างที่บอกเป็นเมื่อต้นคลิปนะครับแบบนี้ฮะนะครับก็ดาเมจที่ได้ขึ้นอยู่กับเป้าหมายนะครับแล้วก็จังหวะในการยิงของแต่ละครั้งนะว่าใกล้เป้าหมายหรือโดนเป้าหมายขนาดไหนนะครับเรามาดูในส่วนที่2ครับเป็นลูกกระสุนที่ใช้นำวิถีหรือเป็นเลเซอร์ไกด์นะครับก็คือยิงแบบนี้ครับมันจะมีเป้าให้เรานำทางวิถีกระสุนนะครับแบบนี้เลยนะครับถ้าตรงเป้าหมายลูกกระสุนก็จะโดนใส่เต็มลองดูนะครับยิงนอกเป้าหมายแบบนี้นะครับยิงเสร็จแล้วก็ลากมาที่เป้าหมายนะครับลูกกระสุนก็จะโค้งตามมานี่ก็คือลักษณะของเลเซอร์ไกด์ถ้าเราไม่ลากกระสุนตามมานะครับหรือลากเป้ามาเนี่ยมันก็จะตกตรงจุดมาร์กของเรานั่นเองนะไม่มีอะไรมากนะครับแล้วหลายคนอาจจะยังไม่เคยมีรถลักษณะนี้หรือการยิงลักษณะนี้เนี่ยผมก็ทำให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเป็นการสั่งยิงแล้วก็ให้ลูกกระสุนเนี่ยพุ่งเข้าสู่เป้าหมายลักษณะนี้เลยนะครับผมนะแล้วโดรนครับถ้าบินสูงมากๆจะไม่เห็นเป้าหมายนะครับระยะการมองของโดรนอัปเกรดสุดผมมองว่าแหมมันรู้สึกว่าใกล้นะถึงพิสัยการยิงจะได้ไกลนะครับแต่รัศมีการมองของโดรนเนี่ยดูเหมือนมันจะแคบนะครับบินสูงมากก็จะมองไม่เห็นเป้าหมายนะถ้าบินต่ำก็จะเป็นเป้าให้กับปืนกลแล้วก็คือปืนต่อต้านอากาศยานได้ง่ายนะนี่คือจุดสังเกตของการใช้โดรนนะครับ
เรามาดูในส่วนของการยิงภาคพื้นแบบไม่ต้องใช้โดรนกันบ้างนะครับในการยิงแนวราบนะครับผมระยะกลางถึงไกลนะครับก็ต้องเล็งดีๆนะผมรู้สึกว่าความแม่นยำจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ส่วนดาเมจที่ทำได้ขึ้นอยู่กับการความแม่นยำของแต่ละบุคคลจังหวะในการยิงและเป้าหมายที่คุณยิงด้วยว่ายิงใส่อะไรนะครับระยะแค่ไหนดาเมจที่ได้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมก็จะมีประมาณนี้อันนี้ยิงให้ดูทั้งลูกฮีทแล้วก็ลูกเลเซอร์ไกด์เลยนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนี่ฮะนะครับมันก็จะเจียดวิดเพราะว่ามันไกลไงเราเล็งเป้าหมายขึ้นอยู่กับการเล็งนะครับความชำนาญการกะระยะอย่างที่บอกนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมดูไกลๆบ้างครับเมื่อกี้ยิงตรงกลางให้ดูนะครับไอ้นี่ยิงเลยลักษณะไกลๆนะครับนี่ฮะผมอาจจะเล็งเบี่ยงมากไปหน่อยนะครับคือเห็นว่ามีกระสอบบังอยู่ข้างหน้าก็เลยยิงเบี่ยงนะครับผมอาจจะทำให้ยิงไม่โดนอะไรประมาณนี้นะครับคือระยะไกลเนี่ยยิงในแนวราบรู้สึกว่าจะยิงค่อนข้างยากนะครับแล้วก็มีการซูมนะครับคือการกะระยะจับเป้าหมายเนี่ยใช้เวลาพอสมควรนี่ฮะปึ๊บกว่าจะได้เป้าที่เหมาะสมนะครับคือไกลอ่ะจุดมันเล็กก็จะเล็งยากนะครับก็มีโค้งซ้ายเบี่ยงขวาบ้างนะครับก็ทำมาให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับถ้าใครชำนาญเล่นอัตราจรบ่อยๆก็อาจจะมีความแม่นยำมากกว่าที่ผมทำให้ดูนะครับทุกคนเรามาดูในส่วนของการยิงระยะใกล้มั่งบอกได้เลยว่าไม่อยากจะเชื่อเลยครับรถคันนี้เมื่อยิงระยะใกล้เนี่ยบอกได้เลยว่ารุนแรงมากครับไม่ว่าจะเป็นลูกระเบิดปกตินะครับหรือลูกเลเซอร์ไกด์ให้ผลเนี่ยดีมากๆนะครับอัตราการรีโหลด6จุดกว่านะครับ 6.3 หรือ 4เนี่ยเมื่อกี้ผมลืมแล้วนะก็ถือว่าไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับดูฮะดาเมจนี่คือแรงมากนะบางครั้งอาจจะแรงถึง 40,000 เลยด้วยซ้ำขึ้นอยู่กับเป้าหมายแล้วก็คือว่าเรายิงเป้าหมายแบบไหนนะครับแล้วก็ความเสียหายของศัตรูที่มีอยู่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะยิงให้ดูกันชัดๆนี่ครับแบบนี้เลยเปรี้ยงนี่ฮะลูกแรกไม่เข้านะครับทุกคนแต่เกราะของศัตรูนั้นแตกไม่มีตัวเลขของดาเมจเพิ่มขึ้นลูกที่2ครับ10,000 กว่าติดไฟนะนี่ครับต่อไปเรามาดูลูกระเบิดบ้างลูกเมื่อกี้ผมใช้เลเซอร์ไกด์ในการยิงนะครับนี่ฮะโอ้โห44,000ทุกคนถ้าเป็นลูกฮีทนะครับยิงในส่วนที่แตกนะครับหรือเกราะของศัตรูเนี่ยแตกไปแล้วครับเข้าเต็มมา44,000เรามายิงตรงกลางด้านหลังกันบ้างครับเป้าหมายชัดเจนกว่านะครับก็ระยะไม่กระห่างมากนี่ฮะ30,000 กว่าทุกคนนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่าบางครั้งมันก็เพี้ยนบ้างนะครับยิงไปเนี่ยไม่โดนเฉยเลยก็มีทั้งที่เป้าตรงๆแบบนี้นะครับโอ้ยอันนี้10,000ครับนี่ฮะตัวเลขดาเมจนะครับนิดหน่อยมันก็เปลี่ยนไปนะอย่างที่บอกนะครับจังหวะนี้ครับเนี่ยไม่โดนเฉยเลยเหมือนลอดใต้ท้องหรือยังไงนะครับจริงๆน่าจะมีรัศมีของการระเบิดอยู่นะแต่กลับไม่โดนเลยก็ต้องพิจารณาครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็มีกล้องครับผมนี่ฮะสามารถเปิดเทอร์โมในเวลากลางคืนได้นะครับคือมองทะลุควันได้นั่นเองนะทุกคนแล้วก็สุดท้ายครับสำหรับการทดลองขับก็คือโดรนฮะตัวที่โดนตัวแรกไม่สามารถจับเป้าหมายทางอากาศได้นะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้เน้นภาคพื้นดินครับไม่มีอากาศนะครับผมคือไม่มีระบบต่อต้านทางอากาศไม่มีปืนกลและโดรนเองก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับเครื่องบินได้เรามาเริ่มเกมกันเลยครับนะแล้วมาดูความโหดของมันกันดีกว่าซึ่งเกมนี้เนี่ยคือที่ผมยกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูตามกันไปเลยนะบอกได้เลยว่าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยครับว่าเจ้ารถคันนี้มันจะดีแล้วมันจะแรงอะไรขนาดนั้นนะครับโหมดที่ผมเล่นนะครับเป็นโหมดปกตินะครับไม่ได้เล่นกับบอทนะครับนะรัศมีมันกว้างครับผมเลยมาอยู่ตรงมุมเลยฮะแล้วก็ใช้โดรนขึ้นไปแบบนี้ครับนะอย่างที่บอกครับถ้าใช้โดรนสูงมากเกินไปจะไม่เห็นเป้าหมายนะนี่แบบนี้ยิงเข้าไปครับดาเมจที่ได้เนี่ย6-7 พันนะทุกคนนะครับในการยิงวิถีโค้งหรืออัตราจรนั้น คือดาเมจที่ได้เนี่ยน้อยมากๆเลยนะอันนี้ผมยิงโดยใช้ลูกฮีทนะครับนี่ฮะน้อยจัดเลยนะครับเท่าที่ดูเนี่ยอาจจะโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับนี่ฮะศัตรูใช้ลูกปลายครับผมยิงสวนกลับมาฮะจังหวะนี้ปุ๊บต้องรีบกลับครับและนี่แหละครับผมก็เป็นต้นเหตุครับที่ผมต้องใช้การยิงภาคพื้นดินนะครับท
เข้ามาสนับสนุนหรือการยิงแนวราบนั่นเองนะครับนะการยิงแนวราบเข้ามาสนับสนุนครับย้ายพื้นที่ฮะและจุดเปลี่ยนของเจ้าคันนี้เลยก็คือผมได้มีประสบการณ์นะครับที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูฮะแบบนี้ครับผมเองขับไม่ค่อยเก่งนะบางทีชนนู่นชนนี่ครับนะครับประสบการณ์ในการยิงแนวราบนี่คือแบบไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเดี๋ยวมีฮะจังหวะนี้ผมก็ยังตั้งป้อมครับตอนนี้ผมงงอยู่นะครับนี่คือโดนตัวแรกนะครับตอนแรกผมยังงงนิดๆนะครับเปิดการยิงนะครับผมมิสไซล์นะครับให้ยิงอัตโนมัติไปเลยนะครับแล้วศัตรูก็เริ่มเบียดเข้ามาฮะนะครับนี่ฮะพอเราใช้ตรงนี้ปุ๊บโดนตัวที่2โดนยิงล่วงไปแบบง่ายดายครับไม่ทันได้ยิงเลยจึงเป็นเหตุให้ผมเนี่ยต้องเล่นนะครับในการยิงแนวราบครับเหมือนรถถังปกติและผลที่ได้เพื่อนๆดูให้ดีนะนี่ฮะบุ้มโอ้โห23,000ครับลูกกระสุนฮีทครับนะลูกกระสุนฮีทปกตินี่แหละนะครับแล้วโหลดเร็วครับเรียบร้อยครับ2ทีแตกทุกคนนี่ก็คือตอนแรกที่ผมยิงคันนี้นะครับคืองงมากๆเฮ้ยมันแรงขนาดนี้เลยเหรอแล้วมันได้ประสิทธิภาพดีมากๆนะครับอันนี้เฉียดครับนี่ฮะคือก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยไอ้รถคันนี้นี่ตกลงมันเป็นอัตราจรที่ได้ประสิทธิภาพสูงหรือว่ามันเป็นรถถังที่ยิงแนวราบได้ดีกันแน่นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับนะผมมองว่าอย่างนี้สวยเลยครับผมก็เลยเน้นภาคพื้นดินเลยครับไม่ใช่ดิก็เลยเน้นเป็นการยิงแนวราบนะครับคือยิงตรงๆไม่ผ่านโดนนะครับอะไรแบบนี้นอกจากจะปลอดภัยนะทุกคนแล้วตอนนี้โดนผมก็พังแล้วด้วยนะตัวแรกนะครับนี่ฮะต้องหาที่ที่ปลอดภัยครับอย่างที่บอกนะครั้งนี้ผมเล่นเล่นโหมดปกตินะครับก็คือเจอผู้เล่นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อครับนี่ฮะเปิดกล้องได้วิ่งผ่านหน้าแบบนี้ยิงเข้าไปครับ13,000ครับคือมันได้ดาเมจดีกว่ารถถังบางคันเสียด้วยซ้ำนะทุกคนลุงฮีทครับอัตราการจ่อก่อแค่200กว่าเท่านั้นนะครับแต่ดูยิงครับโอ้โคตรแรงทุกคนดูจังหวะนี้ฮะนี่ครับเล็งปุ๊บยิงเปรี้ยงเรียบร้อยครับแตก 20,000 กว่าครับรถบังไฟถึงก็พังเรามาดูคันที่3ครับเสร็จเราแน่ครับแบบนี้มั่นใจมากครับยิงแบบนี้ครับบึ้ม 25,000ครับคือ20,000ขึ้นทุกนัดนะทุกคนนี่ครับเรามาดูต่อครับอย่างนี้ฮะจับไม่ได้ยิงครับเรียบร้อย 14,000ครับอันนี้ครับเกิดความสับสนนึกว่าศัตรูครับเป็นชื่อแดงๆผมก็เลยยิงใส่ทุกคนที่ไหนได้เพื่อนตัวเองฮะ สุดท้ายผมก็มีความเขาเรียกว่ามีความเป็นตัวของตัวเองคือยิงมั่วครับถ้าใช้เครื่องบินก็เติมกระสุนมั่วแต่ถ้าเป็นรถถังก็ยิงโดนเพื่อนตัวเองเป็นประจำนี่ฮะใช้การโยนครับยังไม่เท่าไหร่เลยครับอย่างที่บอกโดนศัตรูนี่ครับยิงล่วงตลอดเลยโดนนะครับมาต่อกันเลยฮะนี่ครับในเมื่อเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับเราไม่สามารถจะยิงตอบโต้พวกอากาศยานได้เลยนะผมพยายามลองนะครับเนี่ยมันไม่สามารถจับเป้าได้เลยนะครับเฮ้ยไอ้คันนี้ครับยิงใส่เข้าไปครับมีศัตรูเบียดเข้ามาแบบนี้เลยโอ้โหโดนยิงครับและที่สำคัญนะทุกคนลืมบอกไปอย่างหนึ่งเจ้าคันนี้ถ้าไม่โดนรางกระสุนบอกได้เลยว่าค่อนข้างเหนียวนะนี่ครับ 20,000 กว่าโดนทีครึ่งหลอดบอกเลยแต่ของเราเนี่ยถ้าหันหน้าสู้ค่อนข้างจะถึกนะครับแล้วก็ทนมากๆด้วยนะครับถ้าไม่โดนยิงรางกระสุนนะครับไม่มีทางเลยครับนี่ฮะเรียบร้อยได้คันแล้วทุกคน 20,000 ตลอดครับคันนี้นี่ผมก็เลยมองว่าเป็นอัตราจรที่ดีมากๆเลยครับมันดีจนคิดว่าไม่ใช่อัตราจรด้วยซ้ำนะครับมันดีมากๆนะถ้าใครสุ่มได้ไปนี่เล่นมันเลยดูครับคันนี้ครับเปรี้ยงเรียบร้อยครับนี่ขนาดโดนแบบนี้นะคือระยะใกล้ๆนี่ยิงแบบไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ2 ทีเท่านั้นครับเห็นภาพนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าคันนี้นี่ฮะผมพยายามลองยิงเครื่องบินนะคือมันก็แง่นขึ้นมากไม่ได้นะทุกคนเนี่ยนะครับกระสุนมันยิงไม่ได้นะครับนะมันยิงแล้วไม่โดนโอกาสโดนคงน้อยครับนี่ฮะโดนครับใช้โดนยิงต่อครับจังหวะที่ว่างนะยิงไปแบบนี้ครับแม่คือพอเล่นอัตราจรแบบยิงผ่านโดนปุ๊บเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันไม่สะใจเลยมันต้องเล่นแบบภาคพื้นแบบนี้ฮะ รู้สึกดีกว่าเยอะเลยนะครับก็เลยเป็นผลพวงนะครับที่เป็นข้อดีนะครับอันนี้ก็โดนตัวแรกครับนะผมก็พยายามจับเป้าหมายให้เพื่อนดูอีกครั้งนะครับเนี่ยคือมันจับเป้าหมายไม่ได้นะครับเลยต้องหันมายิงกับ
รถถังแทนนะครับนี่แบบนี้เลยให้มันยิงอัตโนมัติไปครับนะให้มันยิงอัตโนมัติไปไม่รู้ว่าโดนยิงพังหรือยังนะครับไม่เห็นมันยิงสักทีทุกคนหรือว่าผมกดไม่โดนไม่รู้เมื่อกี้นี่ฮะครับแล้วเกมนี้ก็จบลงนะครับซึ่งเกมนี้ผมแพ้ไปนะครับมัวตื่นเต้นกับการยิงแล้วก็เห็นดาเมจที่ได้เนี่ยตกใจนะนี่ฮะนะครับนี่ขนาดเป้านะครับตรงกลางเป็นสีแดงๆนะยิงเข้าไปยัง10,000 กว่ายิงซัดเข้าไปอีกทีครับผมนี่ฮะโอ้โหคือเห็นป่ะทุกคนเราโดนยิงก็ไม่แตกง่ายนะนี่ครับเลงยิงครับเปรี้ยงนี่ครับ11,000ฮะคือดีมากๆนะทุกคนภาคพื้นดินนี่คือภาคแนวราบดีว่าจังหวะนี้ครับยังไงเปรี้ยงเนี่ยทุกคนรถถังรุ่นใหญ่ๆไอ้ที่ว่าหนาๆเนี่ย3 ที 4 ทีนี่ครับล่วงฮะนี่ครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเจ้ารถถังอัตราจรจะเรียกรถถังเลยรถล้อยางอัตราจรนะครับที่ผมมองว่าดีที่สุดณตอนนี้เลยคือจริงๆแล้วผมก็ยังไม่ได้ลองคันอื่นนะแต่พอเล่นคันนี้แล้วประทับใจมากๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้หรือมีคันอื่นอยากให้ผมรีวิวสามารถบอกได้แล้วผมจะมาทำให้แบบนี้ครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขและสนุกในการเล่นบ๊ายบายสวัสดีครับผมโอ้โหของดีจริงๆครับคันนี้